นี่ค่ะจัดคละกันน่ากินมากเลยเดี๋ยววิชิมเลยนะคะวุ้นสตรอเบอรี่วันนี้วิไปเดินตลาดสดมาค่ะก็นึกอยากทานผลไม้ตามฤดูกาลนะคะก็ได้อะไรก็จัดอันนั้นมาเลยค่ะก็ไปได้สตรอเบอรี่นะคะกีวีแล้วก็ส้มเดี๋ยวเราจะมาทำวุ้นกะทิผลไม้รวมกันค่ะเริ่มกันเลยนะคะขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาแช่ผงวุ้นในส่วนของวุ้นกะทิก่อนใส่หัวกะทิแท้ 100% ตาอร่อยดีลงไป250มิลลิลิตรกล่องนี้250มิลลิลิตรค่ะเขย่ากล่องก่อนกะทิอร่อยดีเปิดฝาง่ายใช้งานสะดวกมีความขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ 100% เพราะว่าคั้นสดจากมะพร้าวคั้นพิเศษหากใช้ไม่หมดเนี่ยเก็บแช่ตู้เย็นอยู่ได้นาน3วันนะคะแต่ว่าวันนี้เราใช้หมดตามด้วยน้ำเปล่า250มิลลิลิตรเพื่อเจือจางหัวกะทิผงวุ้น5 กรัมคนให้เข้ากันค่ะแช่ทิ้งไว้เป็นเวลา10นาทีต่อมาในส่วนของวุ้นใสนะคะอันนี้น้ำเปล่า500มิลลิลิตรใส่ผงวุ้นลงไป5 กรัมคนให้เข้ากันทั้ง2ตัวนี้แช่ทิ้งไว้เป็นเวลา10นาทีเท่ากันค่ะเพื่อให้ผงวุ้นอ่อนตัวลงเวลาเอาไปต้มจะได้ละลายง่ายแช่ผงวุ้นครบเวลาแล้วเราก็นำมาต้มเริ่มจากวุ้นกะทิก่อนคนก่อนค่ะเพราะว่าผงวุ้นเขานอนก้นเทใส่ลงไปในหม้อจุดไฟใช้ไฟกลางต้มไปจนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดนะคะไม่ให้เหลือเป็นเม็ดทรายคนช้าๆแบบนี้ไปตลอดด้วยค่ะเพื่อป้องกันผงวุ้นเป็นเคลือบติดก้นหม้อผงวุ้นเขาก็จะละลายในจุดที่น้ำเดือดพอน้ำเดือดพ่านๆอย่างนี้ค่ะให้เราคอยตรวจเช็คดูว่าละลายหมดแล้วหรือยังวิธีการก็ยกทัพพีขึ้นมาแบบนี้นะคะถ้าไม่เห็นเม็ดทรายของผงวุ้นแล้วแสดงว่าละลายหมดแล้วให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลย100 กรัมเกลือป่นครึ่งช้อนชาคนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายพอละลายแล้วปิดแก๊สยกลงไปเทใส่ถาดที่ใช้วันนี้8x8 นิ้วสูง 1.5 นิ้วผ่านไป20นาทีวุ้นของเราเซ็ตตัวดีแล้วนะคะจริงๆไม่ต้องรอให้เซ็ตตัวดีแบบนี้ก็ได้แค่เพียงว่าเขาเริ่มเซ็ตตัวแล้วเรารู้สึกว่าพอเราวางผลไม้ลงไปแล้ววุ้นมันไม่ทะลุอะค่ะก็สามารถวางผลไม้ได้เลยแต่อันนี้เซ็ตตัวดีแล้วก็ได้นะคะจัดเรียงให้สวยงามตามใจชอบเลยค่ะก็จะได้แบบนี้สตรอเบอรี่กีวีสตรอเบอรี่ส้มในส่วนนี้ยังเหลือนะคะไปรับประทานสดได้ค่ะซื้อมาเยอะทีนี้ก็ให้นำในส่วนของวุ้นใสที่เราแช่ไว้ไปต้มกันได้ละค่ะคนนะคะแล้วก็เทลงไปใช้ไฟกลางต้มเหมือนเดิมเลยค่ะให้ผงวุ้นละลายผงวุ้นละลายแล้วใส่น้ำตาลทราย100 กรัมในส่วนวุ้นใสนี้วิไม่ใส่เกลือป่นค่ะคนให้น้ำตาลทรายละลายนำไปเทโรยหน้าผลไม้ค่อยๆเทราดลงไปนะคะถ้าเทแรงกลัวว่าผลไม้เขาจะขยับหมดแล้วค่ะท่วมผลไม้พอดีเดี๋ยวปล่อยไว้อย่างนี้ค่ะรอให้วุ้นเซ็ตตัวจึงจะมาตัดเป็นชิ้นๆได้ตอนนี้วุ้นของเราก็เซ็ตตัวดีแล้วนะคะพอดีว่าวิเอาไปเข้าตู้เย็นมาค่ะเขาจะได้เซ็ตตัวไวๆนะคะแล้วก็จะได้มีความเย็นชื่นใจกินอร่อยดีค่ะตัดตามขนาดของผลไม้นะคะผลไม้อันไหนชิ้นใหญ่ก็ตัดใหญ่อย่างเช่นกีวีเนี่ยค่ะตัดตามร่องตามแนวของผลไม้ได้เลยสตรอเบอรี่ก็จะชิ้นเล็กหน่อยจัดเรียงใส่จานไว้นะคะกีวีสตรอเบอรี่ส้มค่ะสำหรับวุ้น2ชั้นใสกับชั้นกะทิเขาก็ติดกันนะคะด้วยความร้อนของชั้นวุ้นใสนี่แหละค่ะทำให้เชื่อมติดกับวุ้นกะทินี่ค่ะจัดคละกันน่ากินมากเลยเดี๋ยววิชิมเลยนะคะวุ้นสตรอเบอรี่อร่อยมากเลยค่ะด้านล่างวุ้นกะทิมีความกลมกล่อมนะคะเพราะว่าใส่เกลือนะเค็มมันหวานพอดีค่ะด้านบนไม่มีเกลือมันก็จะเข้ากับผลไม้นะคะอร่อยมากๆเลยอยากให้ลองไปทำกันดูค่ะรับรองติดใจ